ถ้าพูดถึงผีไทยนั้นก็มีหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบที่มีความน่ากลัวในชนิดที่ผู้คนอย่างเราต้องระวังตัวเพราะมันไม่ได้แค่มาหลอกหลอนทำให้เรากลัวอย่างเดียวเท่านั้นแต่มีหลายตัวที่สามารถจู่โจมเราทางกายภาพได้อีกด้วยบางตัวอาจจะทำให้บาดเจ็บบางตัวทำให้ถึงขั้นต้องไปสู่โลกหน้าดังนั้นเรามาดูกันว่าผีไทยตนไหนที่อันตรายบ้างเริ่มที่ตัวแรกก็คือกระสือผีไทยที่ทุกคนทุกหมู่เหล่ารู้จักกันดีกระสือนั้นเป็นวิญญาณชนิดหนึ่งที่พอเข้าสิงไปในผู้หญิงแล้วก็จะทำให้คนคนนั้นเป็นกระสือในขณะที่ถ้าเกิดวิญญาณชนิดนี้ถ้าเป็นสิงผู้ชายก็จะกลายเป็นกระหังแทนคล้ายๆทีไวรัสของเรื่อง Resident Evil ที่คนหนึ่งโดนเชื้อแล้วก็จะเป็นซอมบี้บางคนโดนก็อาจจะเป็นลิกเกอร์บางคนโดนก็อาจจะเป็นไทแรนต์โดยกระสือนั้นปกติเวลาออกหากินก็จะถอดร่างไปแค่หัวกับไส้เครื่องในบางส่วนและทิ้งร่างกายไว้ที่บ้านพวกมันชอบออกหากินเวลากลางคืนอาหารส่วนใหญ่ที่กระสือชอบนั้นมักจะเป็นของสดและของคาวและก็มักจะมีของเน่าปะปนอยู่ด้วยเช่นกันโดยทั่วไปแล้วกระสือจะไม่ทำร้ายคนพวกมันจะแค่ออกหาอะไรกินแล้วก็กลับเข้าร่างตอนเช้าเท่านั้นแต่ทว่าหากกระสือตนนั้นมีความแค้นหรือพยาบาทกับใครเป็นพิเศษมันจะเริ่มมีการเข้าจู่โจมคนนั้นซึ่งอาจจะรุนแรงพอทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้วิธีการปราบกระสือนั้นโดยส่วนใหญ่มักจะต้องหาร่างต้นของคนที่โดนกระสือสิงสู่แล้วก็เข้าจู่โจมร่างต้นนั้นให้จากโลกนี้ไปด้วยกันหรืออีกวิธีที่ผู้คนใช้กันเยอะก็คือเอาผ้าที่กระสือหลังจากกินอาหารแล้วไปเช็ดปากให้เอาผ้านั้นไปต้มก็จะทำให้กระสือร้อนทุรนทุรายถ้าเทียบผีกระสือเป็นสแตทแล้วเราจะแบ่งให้ผีตนนี้ได้ดังนี้ในแง่พลังโจมตีเนื่องจากเธอมีฟันที่ค่อนข้างแหลมคมและมากเพียงพอที่จะทำให้คนที่โดนกัดเสียชีวิตได้ถือว่าอันตรายระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเธอมีแค่ศีรษะลอยไปมาเท่านั้นจึงทำให้ในแง่การโจมตีจริงๆก็คงไม่มีน้ำหนักของพลังมากนักจึงทำให้พลังโจมตีของเธออยู่ที่แรงค์ดีบวกในแง่ความเร็วเนื่องจากเธอไม่มีร่างต้นมีแค่หัวจึงทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวและคล่องแคล่วเป็นอย่างมากถ้ามีการโจมตีสวนกลับเธอก็น่าจะหลบได้อย่างสบายดังนั้นความเร็วของเธอควรจะอยู่ที่แรงค์ A บวกในแง่ระยะการโจมตีหรือ range อันนี้สำหรับกระสือก็ตีความได้2แบบก็คือถ้ามองในแง่การโจมตีด้วยฟันที่ปากของกระสือเลยจะทำให้ระยะโจมตีของเธอค่อนข้างใกล้มากจึงควรอยู่ที่แรงค์ E บวกแต่ถ้ามองในแง่ระยะการโจมตีที่กระสือนั้นไม่จำเป็นต้องเอาร่างต้นมาอยู่ใกล้ๆเป้าหมายคล้ายๆกับการใช้สแตนโจมตีจากระยะไกลในเรื่องโจโจ้ถึงจะไม่เคยมีการระบุว่าได้ไกลขนาดไหนแต่ก็น่าจะได้ไกลสักระดับหนึ่งถ้ามองในแง่นี้เธอก็จะอยู่ที่แรงค์ A มาที่สแตทต่อมาก็คือความทนทานกระสือนั้นถึงจะคล่องแคล่วแต่โดยส่วนใหญ่ร่างต้นมักจะเป็นสตรีแก่ชราจึงทำให้มีความทนทานไม่สูงถึงจะมีบางตำนานบอกว่าเป็นหญิงสาวอ่อนวัยก็มีแต่เนื่องจากมีแค่ศีรษะกับเครื่องในความทนทานก็ถือว่าต่ำมากอยู่ดีจึงควรอยู่ที่แรงค์ดีในแง่สกิลของกระสือนั้นก็ถือว่าพิเศษกว่าผีหลายๆตนถ้าโจมตีแรกที่เธอจะใช้ก็คือ Poison Bite หรือคมเขี้ยวพิษเพราะโดยปกติแล้วกระสือจะกินของเสียจึงทำให้ในปากของเธอมีเชื้อโรคสารพัดอย่างดังนั้นถ้ากระสือโจมตีก็จะทำให้เป้าหมายตกอยู่ในสถานะติดพิษได้หรืออย่างในเกม Home Sweet Home ก็มีการแสดงให้เห็นด้วยว่ากระสือสามารถปาของเสียใส่เราเพื่อทำให้เราตาพร่ามัวมองไม่เห็นแล้วค่อยโจมตีได้อีกด้วยมาที่ผีตัวต่อมาก็คือกระหังที่เป็นผีผู้ชายที่อยู่คู่กับกระสือโดยเชื่อกันว่าผีกระหังนั้นมักจะเป็นผู้ชายที่เล่นไสยศาสตร์และเมื่ออาคมไม่แกร่งกล้าพอก็ไม่สามารถควบคุมอาคมตัวเองได้ก็จะทำให้ถูกวิญญาณเข้าตัวแล้วก็กลายเป็นผีกระหังไปผีกระหังจะออกหากินในเวลากลางคืนกินของเสียเช่นเดียวกับผีกระสือโดยกระหังนั้นจะใช้กระด้งฝัดข้าวติดกับแขนแทนปีกและใช้สากตำข้าวหรือสากกระเบือขนาดใหญ่ผูกติดกับขาแทนหางดังนั้นถ้าเราดูสแตทต่างๆของผีกระหังก็จะได้ว่าในแง่พลังโจมตีเนื่องจากกระหังไม่ได้ถอดร่างได้เหมือนกระสือแต่จะใช้วิธีบินด้วยการใช้แขนผูกกับกระด้งและคอยสะบัดตลอดเวลาแทนปีกนกจึงทำให้คาดการณ์ได้ว่ากระหังนั้นต้องมีพลังโจมตีที่สูงเพราะเป็นทั้งผู้ชายแถมในแง่การบินก็เน้นใช้พลังกายฟิสิกอลของตัวเองเป็นหลักถึงสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีเรื่องเล่าว่ากระหังโจมตีผู้คนหรือไม่แต่พลังโจมตีของกระหังนั้นก็สมควรจะอยู่ที่แรงค์ A บวกในแง่ความเร็วนั้นแน่นอนว่าคงช้ากว่ากระสือแล้วยังต้องแบกสากไว้ที่ขาอีกจึงทำให้น่าจะเคลื่อนที่คล้ายๆนกตัวใหญ่ๆที่คงไม่ได้มีความเร็วมากนักจึงควรจะอยู่ที่แรงค์ C แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าถ้ากระหังนั้นถอดทั้งกระด้งและสากกระเบือออกมันคงจะเป็นเหมือนการปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆคล้ายๆกับโกคูจากเรื่องดราก้อนบอลตอนที่ใช้หมัดไคโอหรือล็อกลีในเรื่องนารูโตะตอนที่สู้กับกาอาระจึงทำให้ผีกระหังนั้นอาจจะเร็วกว่าที่คาดการได้มากนักในแง่ระยะการโจมตีนั้นกระหังมีสากที่ขาถึงจะต้องโจมตีระยะประชิดแต่ก็ถือว่าเป็นผีที่มีอาวุธประจำกายจึงทำให้ระยะการโจมตีค่อนข้างโอเคระดับหนึ่ง
จึงควรอยู่ที่แรงค์ B บวกในแง่ความทนทานนั้นเนื่องจากพละกำลังร่างกายสูงจึงทำให้กระหังควรจะมีความทนทานที่สูงแต่ที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือในหลายๆที่ว่ากันว่ากระหังนั้นเป็นคู่จิ้นกับกระสือบ้างก็ว่าเป็นผัวเมียกันดังนั้นกระหังก็มีโอกาสที่จะโดนกระสือบ่นดุด่าอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นกระหังน่าจะแข็งแกร่งทั้งร่างกายและสภาพจิตใจแรงก็ควรจะเป็น A บวกส่วนสกิลนั้นเนื่องจากเป็นผีที่เน้นพลังกายก็คงไม่ได้มีสกิลอะไรที่จะดีบัฟเป้าหมายหรือบัฟตัวเองได้แต่เน้นไปที่มีร่างกายที่แข็งแรงบินได้แล้วก็อาจจะมีวิชา Martial Arts สายกระบี่กระบองสากกระเบือที่ทำให้โจมตีเป้าหมายได้รุนแรงแล้วก็มีระยะที่ค่อนข้างดีมาที่ผีตัวต่อมาก็คือผีกองกอยที่เป็นผีที่อยู่ในป่าชนิดหนึ่งรูปพรรณสันฐานไม่ชัดเจนแต่ที่ผู้คนพูดกันเยอะจะบอกว่ามันเป็นผีที่มีขาเดียวเคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาเดียวไปมาแล้วส่งเสียงร้องว่ากองกอยกองกอยอันเป็นที่มาของชื่อบางก็ว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวันหน้าตาคล้ายลิงหรือข้างโดยเชื่อกันว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่ค้างแรมในป่าและสามารถดูดหมดจนเสียชีวิตได้ถ้าคนถูกดูดไม่รู้ตัววิธีการป้องกันก็คือให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้างและอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์นอนก็จะทำให้ผีกองกอยจู่โจมเราไม่ได้อีกแล้วดังนั้นในแง่พลังโจมตีเนื่องจากเป็นผีที่ไม่ได้โจมตีคนโดยตรงแต่เป็นสายรอบเลนหรือสเตลเพื่อแอบมาดูดเลือดจากเท้าของผู้คนเพราะงั้นพลังโจมตีจึงถือว่าต่ำแรงก็คงอยู่ที่ดีในแง่ความเร็วเนื่องจากเป็นผีที่มีขาเดียวต้องกระโดดไปมาจึงทำให้น่าจะเคลื่อนที่ไม่ได้รวดเร็วนักควรจะอยู่ที่แรงดีเช่นกันส่วนระยะการโจมตีนั้นไม่แน่ชัดว่าปากที่เหมือนท่อของแมลงวันของมันนั้นยืดยาวได้ขนาดไหนแต่น่าจะอยู่ในระดับกลางๆไปทางน้อยเพราะต้องแอบไปดูดเลือดที่ขาคนเที่ยวป่าในระยะใกล้ๆก็อยู่ที่แรงดีเช่นกันในแง่ความทนทานผีกองกอยนั้นน่าจะเป็นผีที่ทนทานประมาณหนึ่งเพราะเป็นผีที่คล้ายกับสัตว์ป่าจึงทำให้มีลักษณะความแข็งแรงทางกายภาพเหมือนสัตว์ป่าแรงจึงควรอยู่ที่ B ส่วนสกิลนั้นก็คงไม่มีอะไรนอกจากความสามารถดูดเลือดของเป้าหมายได้ซึ่งอาจจะมีการเร่งความเร็วในการดูดได้เพราะถ้าสามารถทำให้เหยื่อไปสู่โลกหน้าได้นั้นก็อาจจะมีสกิลในการเร่งการดูดได้อยู่ซึ่งที่พูดมานั้นดูเหมือนว่าผีกองกอยจะมีสเตตอะไรต่างๆที่ต่ำมากแต่จากตำนานของผีกองกอยในภาคอีสานในหนังสือนิทานพื้นบ้านเมืองเลยได้มีการกล่าวไว้ว่าได้มีชายคนหนึ่งถูกผีกองกอยจับตัวเอาไปเป็นผัวแล้วมีลูกด้วยกันโดยผีกองกอยนั้นทั้งสามารถเคลื่อนหินขนาดใหญ่ที่เอามาปิดปากถ้ำที่เอาไว้ขังชายคนนั้นได้ถ้าเป็นเช่นนั้นพลังโจมตีจึงควรอยู่ที่ A อีกทั้งมีการบอกด้วยว่าผีกองกอยนั้นวิ่งเร็วเพราะชายคนที่ถูกจับไปนั้นเขาเคยพยายามหลบหนีแต่ผีกองกอยก็สามารถวิ่งไล่ตามจับผู้ชายคนนั้นทันความเร็วจึงควรอยู่ที่แรง A ส่วนระยะการโจมตีหรือความทนทานก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมมากนักก็คือไม่ได้มีเยอะแต่สิ่งที่ผีกองกอยดูเด่นชัดก็คงเพราะมันเป็นสัตว์ป่าจึงทำให้มันไม่ค่อยฉลาดและก็ไม่ค่อยมีสติปัญญามากเท่าไหร่นักมาที่ผีตัวต่อมาก็คือผีปอบโดยผีปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเป็นจิตวิญญาณของมิจฉาทิฏฐิที่เข้าแฝงสิงร่างคนที่เป็นเป้าหมายโดยจะใช้ร่างของคนคนนั้นไปทำสิ่งไม่ดีต่างๆนานาทั้งดุร้ายกินของดิบๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไล่โจมตีผู้คนให้ถึงแก่กรรมมากมายโดยเชื่อกันว่าปอบจะแบ่งได้3ประเภทได้แก่ 1. ปอบธรรมดาคือผู้ที่มีปอบสิงอยู่ในร่างกายคือตนเองเป็นปอบเมื่อเจ้าของร่างตายไปปอบที่สิงสู่อยู่ก็จะตายตามไปด้วย 2. ปอบเชื้อคือครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบเมื่อพ่อแม่ตายไปลูกหลานก็จะสืบทอดเป็นปอบต่อไปเรื่อยๆ 3. ปอบแลกหน้าคือปอบเจ้าเล่ห์ที่เอาความผิดโยนให้ผู้อื่นเวลาไปเข้าสิงใครปอบจะไม่บอกความจริงแต่ไปกล่าวโทษว่าเป็นคนอื่นแทนปอบนั้นเป็นผีที่ไม่มีวันตายจนกว่าจะเจอทายาทวิธีจะปราบปอบได้นั้นต้องใช้หมอผีหรือวิธีทางไสยศาสตร์ในภาคอีสานจะมีการทำพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่โดยหมอผีจะไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆโดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องสารใช้สำหรับกักขังปอบในแง่พลังโจมตีนั้นผีปอบสามารถโจมตีเข้าจุดตายของเป้าหมายได้โดยตรงมีมือเป็นอาวุธที่ทรงพลังมีเล็บยาวแหลมคมเปิดบาดแผลได้โดยตรงมีความแอคทีฟสูงจึงทำให้พลังโจมตีของปอบนั้นควรจะอยู่ที่แรง S ในแง่ความเร็วการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวการวิ่งก็เท่ากับคนธรรมดาทั่วไปอาจจะมีติดบัฟเพิ่มนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากมายนักจึงอยู่ที่แรง C ระยะการโจมตีก็เทียบเท่ากับมนุษย์คนหนึ่งที่จะกวาดมือตบใส่คนอื่นได้ก็อยู่ที่แรง C ความทนทานนั้นปอบจะไม่มีวันตายและเป็นอมตะแถมสืบทอดทายาทได้อีกด้วยจะปราบได้ก็ต้องถูกจับขังสถานเดียวจึงอยู่ที่แรง S ในแง่สกิลนั้นก็คงจะมี Deadly Claw ที่เป็นท่าไม้ตายที่สามารถโจมตีใส่จุดตายของเป้าหมายได้ทันทีส่วนอย่างอื่นนั้นปอบก็ถือว่าเป็นผีที่มีสติปัญญาสูงมันทั้งหลอก
ล่อให้คนตายใจได้หมอผีมาไล่มันก็ยังสามารถหลอกด้วยว่าผีออกไปแล้วทั้งที่มันก็ยังอยู่ได้อีกด้วยมาที่ผีตัวต่อมาก็คือผีพรายโดยผีพรายนั้นส่วนใหญ่จะมีถิ่นอยู่ในน้ำมากกว่าบนบกและเชื่อกันว่าเป็นผีที่มีที่มาจากการหมักหมมของซากพืชและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆสะสมรวมกันจนขย้อนออกมาเป็นผีพรายรูปร่างของผีพรายนั้นมักจะแสดงตนว่ามีลักษณะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวคล้ายๆกับพวกผีตานีหรือผีตะเคียนมักจะปรากฏตัวเวลา6 โมงเช้าเที่ยงวัน6 โมงเย็นและเที่ยงคืนแล้วก็มักจะอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดและเมื่อผีพรายจับเหยื่อได้ก็จะเอาร่างเหยื่อที่ไร้วิญญาณมาเป็นร่างของตนเองอีกด้วยดังนั้นในแง่สแตทแล้วเนื่องจากผีพรายเป็นผีที่ค่อนข้างมีเงื่อนไขในการโจมตีที่ค่อนข้างแตกต่างจากผีชนิดอื่นๆเพราะมันต้องอยู่ในน้ำดังนั้นถ้าอยู่บนบกพวกพลังต่างๆก็คงจะน้อยมากแต่ถ้าในน้ำนั้นพลังโจมตีมันก็คงสามารถฉุดคนลงไปในน้ำใช้น้ำรอบๆทำให้เหยื่อเสียชีวิตเหมือนในเกม Mortal Kombat ที่เราเอาสภาพแวดล้อมมาใช้เป็นประโยชน์จนทำให้เหยื่อเสียชีวิตได้พลังโจมตีของผีพรายที่อยู่ในน้ำก็ควรจะเป็นแรง A บวกในแง่ความเร็วถ้าเหยื่อลงน้ำแล้วผีพรายก็คงจะเคลื่อนที่เร็วมากคงจะอยู่ในระดับแรง S เลยระยะการโจมตีก็คือต้องประชิดเหยื่อจึงควรอยู่ที่แรง C แต่เพราะอยู่ในน้ำจึงมีตัวช่วยทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วมากจึงทำให้บัฟมาอยู่ที่แรง A ได้ในแง่ความทนทานนั้นเนื่องจากเป็นผีที่อยู่ในน้ำและจะไร้เทียมทานไม่มีใครทำอะไรได้แรงก็ควรจะอยู่ที่ S แต่ถ้าเกิดมีใครเรียกการประปาหรือราชการมาสูบน้ำออกก็อาจจะทำให้ผีพรายไร้พิษสงได้เช่นกันส่วนเรื่องสกิลนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษก็มีแค่ดูดวิญญาณโซลอีเตอร์มาเป็นของตัวเองและใช้พลังธาตุน้ำจู่โจมเหยื่อได้ดังนั้นผีตนนี้จึงควรหลีกเลี่ยงถ้าคุณมีธาตุไฟหรือสายฟ้าเพราะเมื่อลงน้ำก็คงจะหาคนมาต่อกรกับมันยากมากผีทั้ง5 ตนที่พูดมานั้นแต่ละตนก็มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันออกไปแต่ถ้าให้เรียงลำดับว่าใน5 ตนนี้ตัวไหนโหดสุดโจมตีแรงสุดแล้วก็ตัวที่อยู่อันดับ1ก็คงจะเป็นผีปอบที่สแตทต่างๆอยู่ในแรง S หลายอันโจมตีเข้าจุดตายได้ทันทีและก็ฉลาดมากอันดับ2รองลงมาก็คือผีพรายถ้าอยู่ในน้ำก็จะโหดมากแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในน้ำก็คงจะลำดับสุดท้ายอันดับ3ก็คือผีกองกอยเวอร์ชันของคนภาคอีสานที่สามารถเคลื่อนหินด้วยมือได้การโจมตีก็น่าจะรุนแรงและรวดเร็วอันดับ4ก็คือผีกระหังที่เน้นเชิงฟิสิกอลพละกำลังสูงแต่ก็ยังมีให้เห็นว่ามีกระหังบางตัวผอมกร่องเช่นกันและอันดับสุดท้ายก็คือผีกระสือที่ข้อจำกัดเยอะทั้งในแง่ระยะและพลังแต่อย่างไรก็ตามผีกระสือก็มีความเร็วหรือสกิลติดพิษเข้ามาทดแทนดังนั้นผีทั้ง5 ตนนี้ก็อันตรายได้หมดถ้าเกิดต้องเจอและนี่เป็นเพียงพาร์ท 1เท่านั้นยังเหลือผีไทยอีกหลายตัวมากมายที่ยังไม่ได้เอามาพูดถึงถ้าใครอยากดูพาร์ทต่อไปแล้วก็ต้อง